ครับผมสิบตำรวจตรีพานุสุรกำแหงรหัสนักศึกษา2852302086วิชากฎหมายอาญากลุ่มเรียน651ตำรวจรุ่น7ห้อง2ครับกฎหมายอาญาคือกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไรกฎหมายอาญาคือกฎหมายที่บัญญัติถึงลักษณะของการกระทำที่ถือว่าเป็นความผิดและกำหนดบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ที่สำคัญของรัฐและประชาชนเช่นความสงบเรียบร้อยความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตร่างกายและทรัพย์สินรวมถึงศีลธรรมอันดีของประชาชนมาตรา18กำหนดโทษทางอาญาไว้5สถานได้แก่ 1. โทษประหารชีวิตใช้กับความผิดที่ร้ายแรงที่สุดเช่นฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน 2. โทษจำคุกกักขังในเรือนจำตามระยะเวลาที่ศาลกำหนดเพื่อจำกัดเสรีภาพ 3. โทษกักขังคุมขังในสถานที่ศาลกำหนดมีโทษเบากว่าการจำคุก 4. โทษปรับบังคับให้ชำระเงินแก่รัฐใช้กับความผิดที่ไม่ร้ายแรง 5. โทษริบทรัพย์สินที่ใช้ในการกระทำความผิดหรือได้จากการกระทำความผิดวัตถุประสงค์ของกฎหมายอาญานะครับ 1. คุ้มครองประโยชน์ของรัฐและสังคมเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงและศีลธรรม 2. คุ้มครองสิทธิของประชาชนปกป้องชีวิตร่างกายเสรีภาพและทรัพย์สิน 3. ลงโทษผู้กระทำผิดให้ได้รับผลแห่งการกระทำป้องกันการกระทำซ้ำ 4. ป้องปรามบุคคลทั่วไปทำให้สังคมเกิดความเกรงกลัวไม่กล้าทำผิดส่วนที่2นะครับคำถามนายกต้องการฆ่าตัวตายนายกจึงนำเชือกแขวนคอตนเองกับต้นไม้เพื่อฆ่าตัวตายแต่ปรากฏว่ากิ่งไม้หักพอรับน้ำหนักนายกไม่ไหวด้วยเหตุนี้นายกจึงไม่ตายท่านเห็นว่าการกระทำของนายกดังกล่าวมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิตมาตรา288ถึง294หรือไม่เพราะเหตุใดการกระทำของนายกที่พยายามแขวนคอตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายแต่ไม่สำเร็จนั้นไม่เป็นความผิดอาญาการกระทำของนายกเป็นการกระทำความผิดในลักษณะอัตวินิบาตกรรมหรือการฆ่าตัวตายซึ่งกฎหมายอาญาไทยไม่ได้กำหนดให้การกระทำดังกล่าวเป็นความผิดที่ต้องรับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา288ถึง294บัญญัติความผิดเกี่ยวกับการฆ่าคนตายและทำร้ายร่างกายซึ่งเป็นการกระทำต่อผู้อื่นหาได้ครอบคลุมถึงการกระทำต่อตนเองไม่อีกทั้งกฎหมายไทยไม่ได้บัญญัติให้การฆ่าตัวตายหรือพยายามฆ่าตัวตายเป็นความผิดอาญาดังนั้นการที่นายกพยายามฆ่าตัวตายแต่ไม่สำเร็จจึงไม่มีบทบัญญัติในกฎหมายอาญาที่จะเอาผิดได้เพราะไม่ได้เป็นการกระทำต่อชีวิตผู้อื่นส่วนที่3นะครับให้นักศึกษาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหลักกฎหมายอาญากับเรื่องต่างๆต่อไปนี้ 1. ความตระหนักในคุณค่าคุณธรรมจริยธรรมความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริตหลักกฎหมายอาญามีบทบาทในการคุ้มครองคุณค่าและศีลธรรมของสังคมเช่นบัญญัติให้การลักทรัพย์เป็นความผิดตามมาตรา334หรือการฉ้อโกงเป็นความผิดตามมาตรา341แสดงถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์สุจริตบุคคลที่ตระหนักคุณธรรมและเสียสละย่อมมีโอกาสน้อยที่จะละเมิดกฎหมายอาญาและลดปัญหาอาชญากรรม 2. ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมกฎหมายอาญาสะท้อนหลักความรับผิดชอบต่อผลการกระทำของตนเองเช่นการกระทำโดยประมาทจนผู้อื่นได้รับอันตรายหรือเสียชีวิตต้องรับโทษตามมาตรา291การมีวินัยและรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมจึงช่วยป้องกันการกระทำผิดและลดความเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิของผู้อื่น 3. ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีการทำงานเป็นทีมการเคารพสิทธิและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นการเคารพกฎระเบียบองค์กรและสังคมหลักกฎหมาย
อาญาคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคลเช่นสิทธิในชีวิตและร่างกายตามมาตรา 288-295 การเคารพสิทธิผู้อื่นการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระเบียบและการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของสังคมและองค์กรจะช่วยลดความขัดแย้งลดการละเมิดกฎหมายและสร้างสังคมที่สงบเรียบร้อยส่วนที่ 4 นะครับในฐานะนักศึกษากฎหมายอาญาท่านคิดว่าคุณลักษณะใดของนักนิติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในการทำประโยชน์แก่สังคมและเหตุใดจึงมีคุณลักษณะนั้นในฐานะที่เป็นนักศึกษากฎหมายอาญาผมเห็นว่าคุณลักษณะที่สำคัญที่สุดของนักนิติศาสตร์ในการทำคุณประโยชน์แก่สังคมคือความสามารถในการสร้างสมดุลระหว่างความยุติธรรมตามตัวบทกับความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์หากนิติศาสตร์ยึดถือแต่เพียงกฎหมายโดยปราศจากความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ก็อาจจะบังคับใช้กฎหมายได้ไม่ตอบสนองต่อบริบทต่อชีวิตจริงขณะเดียวกันหากมีความเมตตาโดยขาดหลักทางการกฎหมายก็จะสูญเสียความศักดิ์สิทธิ์และไม่สามารถคงความยุติธรรมได้ดังนั้นการรักษาสมดุลระหว่างกฎหมายและความเมตตาจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อทำให้กฎหมายทำหน้าที่เป็นเครื่องมือที่สร้างทั้งความยุติธรรมความสงบสุขและความเป็นธรรมแก่สังคมอย่างแท้จริงครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ